อนความน่ารักของลูกจ๋าน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกน้องเป็นเด็กน้อยอายุแค่13 ขวบแต่ความสามารถและก็เสียงร้องเสียงล้ำของลูกจ๋าน้องอาอายบ่ได้เป็นสองร้องไผ่เลยจ้าถือว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่ที่ขึ้นมาประดับวงการหมอลำและก็เป็นศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรต่อเนื่องมาเป็นปีที่2และก็ย่างเข้าปีที่3ของลูกจ๋าน้องอาอายที่เขามาเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งของวงหมอลำเสียงวิหกและก็มาในฐานะลูกจ๋า